โลโบเมษายน 2026 ใกล้เข้ามาแล้วทำไมจะต้องเป็นเรื่องเหล่านี้และทางการจะสปอยมาเมื่อไหร่สวัสดีครับมาพบผมเมคอนอชแนลอีกเช่นเคยครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับมาครับส่งท้ายครบรอบ12 ปีกับผลลัพธ์ศึกประชัน PVP ในช่วงที่ผ่านมากับผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงครับอย่างทีมูลที่คว้าอันดับ1มาครอบครองกันได้นั่นเองเนาะของรางวัลที่ได้ก็จะได้เป็นรูบี้100นะครับคู่กับตัวกระชากครบรอบ12 ปีไปกันนั่นเองนะครับผมแต่ว่าทางด้านของตัวกระชากสีฟ้า10 ใบนี้ทุกคนจะได้รับตรงกันเนื่องมาจากผลพวงความพยายามของทุกคนครับที่ตีเหรียญกิล PVP จนกระทั่งคะแนนทะลุ50 ล้านตามเป้านั่นเองเนาะก็เลยแจกตัวกระชาก10 ใบเป็นของฉลองนั่นเองนะครับทุกคนจะได้รับเหมือนกันหมดตรงจุดๆนี้เนาะจะต่างกันตรงที่จำนวนรูบี้แล้วก็จำนวนตัวกระชากครบรอบ12 ปีเท่านั้นเองครับขึ้นอยู่กับแต่ละทีมว่าอยู่สังกัดทีมอะไรและได้อันดับอะไรไปกันนั่นเองเนาะสถานีต่อไปก็คือโคลาโบเดือนเมษายนปี 2026 ที่หลายคนกำลังรอคอยกันอยู่นะครับว่าจะเป็นโคลาโบเรื่องอะไรกันแน่นั่นเองเนาะน่าจะรอโพสต์จากทางการจนเหงือกแห้งกันแล้วก็ว่าได้ไม่รู้จะมีสปอยกันมาเมื่อไหร่นะครับอย่างเร็วที่สุดนี้ก็คือวันพรุ่งนี้ครับวันศุกร์ที่ 27 ตอน 10 โมงเช้าเราน่าจะได้เห็นโพสต์เฉลยหรือสปอยทางการสักหนึ่งอย่างนั่นเองนะครับแต่สำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะมาอุ่นเครื่องด้วยการวิเคราะห์โคลาโบที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดที่จะมาคอลแลบในเดือนหน้านี้นั่นเองนะครับผมเริ่มกันจากประกาศครบรอบ12 ปีที่ทางทีมงานโพสต์ตั้งแต่ต้นเดือนกันก่อนเลยนะครับในนี้จะมีข้อความอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่เขียนเอาไว้นะครับว่าแน่นอนว่าเรายังเตรียมโคลาโบที่ทุกคนรอคอยไว้ด้วยเช่นกันปีนี้จะมีโคลาโบกับผลงานระดับโลกที่ได้รับความรักอย่างมากรายละเอียดจะประกาศเร็วๆนี้ฝากติดตามกันด้วยนะ3 บรรทัดนี้คือสิ่งที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยตื่นตาตื่นใจอย่างมากนะครับแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะครับผมตัวเกมเขียนว่าปีนี้จะมีโคลาโบคอลแลบกับผลงานระดับโลกนั่นเองนะครับผมแต่เขาไม่ได้บอกว่าเดือนหน้านี้นะครับมันอาจจะเป็นเดือนหน้าก็ได้หรืออาจจะเป็นกลางปีหรืออาจจะเป็นปลายปีเดือนธันวาคมเหมือนทุกทีก็ได้นั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งดีใจกันเก้อจนเกินไปนะซึ่งผมเองเนี่ยก็ยังไม่เชื่อโดยสนิทใจนะครับกับภาษาไทยที่เขาแปลมานะผมเพราะบางทีมันอาจจะมีการผิดพลาดไปก็ได้หรือว่าเสริมเติมแต่งเพิ่มเติมเข้าไปนกก็เลยไปลองเช็คในภาษาอังกฤษหรือภาษาญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งผลลัพธ์คำแปลนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันอยู่แต่ว่ามีบางประโยคที่แตกต่างออกไปกันนั่นเองนะครับผมมารับชมในภาษาอังกฤษกันหน่อยดีกว่าเขาเขียนว่าแน่นอนครับว่าคุณสามารถที่จะตั้งตารอคอยการคอลแลบที่กำลังจะมาถึงในอนาคตได้นะครับผมเขาบอกไว้ว่าพวกเราเนี่ยมีการดีลเรียบร้อยแล้วครับผมกับ1อนิเมะนะครับที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดระดับ global กันเลยทีเดียวนะครับและเขาเขียนวงเล็บไว้ว่าคุณอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าเป็นเรื่องอะไรนั่นเองนะครับผมอย่างไรก็ตามครับตั้งตารอคอยการอัปเดตที่พวกเขากำลังจะเข้ามากันได้เลยนั่นเองนะครับผมโดยจากภาษาอังกฤษนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตัวเกมไม่ได้ระบุวันเวลาไว้เหมือนกันเนาะเพียงแต่ว่าเร็วๆนี้เฉยๆเนาะเร็วๆนี้ของเกมก็ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันเนาะอย่างน้อยก็คงจะตามภาษาที่แปลไว้คือภายในปีนี้นั่นเองครับก็รอคอยติดตามกันได้เลยเนาะสำหรับอนิเมะซีรีส์ที่ดังระดับ global กันนั่นเองซึ่งผมก็ลองไปสอบถาม AI ดูนะครับว่าอนิเมะเรื่องไหนเนี่ยประสบความสำเร็จระดับ global มากที่สุดนะครับผมเขาก็ไล่มาเลยครับสำหรับอนิเมะชื่อดังทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนนะครับที่ปีนี้ครบรอบ30 ปีนะครับหรือแม้กระทั่งดราก้อนบอลที่เราอาจจะเคยดิวแล้วแต่ยังคงดิวไม่ผ่านนั่นเองนะครับไม่งั้นแล้วเราอาจจะได้เห็นเรื่องดราก้อนบอลเนี่ยมาคอลแลบไปแล้วก็ได้นั่นเองนะครับหรือแม้กระทั่งวันพีซที่โด่งดังอยู่ณขณะนี้และตลอดไปนั่นเองนะครับผมลำดับถัดมาก็มีจูจุสึไคเซ็นโนหรือแม้กระทั่งเดมอนสเลเยอร์ที่ภาคภาษาไร้ขอบเขตกำลังจะฉายเป็นซีรีส์เดอะมูฟวี่กันอยู่นั่นเองเนาะและปิดท้ายด้วยนารูโตะนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้เองก็เป็นเรื่องที่ AI เนี่ยลิสต์ออกมาให้เราบางส่วนนั่นเองเนาะเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับสำหรับมุมมองของตัวเกมเนาะแต่ละคนเนี่ยก็มองความสำเร็จของอนิเมะเนี่ยไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมและนี่เนี่ยยังรวมทั้งเซเลอร์มูนหรือกันดั้มเข้าไปด้วยอีกนะซึ่งก็เชื่อว่ามันจะมาคอลแลบในเดือนหน้าทันทีทันใดนั่นเองนะครับมันเป็นเพียงแค่ความเป็นไปได้ในเร็วๆนี้เฉยๆเนาะเรายังเหลืออีก1ความเป็นไปได้ครับเราก็เลยต้องมาวิเคราะห์กันหน่อยนะว่าเฮ้ยอีก1ความเป็นไปได้
เนี่ยมันมีเรื่องอะไรกันบ้างนั่นเองแล้วที่ไม่ใช่ในระดับโลกแต่มีสิทธิ์มาคอลแลบนั่นเองครับเริ่มกันจากอนิเมะที่กำลังจะเริ่มฉายในซีซั่นสปริง 2026 ครับเมษายนนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะครับผมเรื่องแรกเลยครับเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากรีซีโร่ซีซั่นที่ 4 นั่นเองครับผมต้องบอกได้เลยว่าอนิเมะเรื่องนี้ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับจากการที่มาคอลแลบกับเกม Line Ranger ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนั่นเองเนาะรอบนี้ถ้าสมมุติว่าเขาหยิบกลับมาคอลแลบอีก1รอบจริงๆเนี่ยก็บอกได้เลยว่าถล่มทลายอย่างแน่นอนนะครับผมและอย่าลืมนะครับว่าตัวละครเก่าๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอมิเลียหรือเลมที่ใช้งานกันอยู่จนกระทั่งถึงณปัจจุบันนี้เนี่ยมันสามารถที่จะปลดพรสวรรค์ย้อนหลังและวนกลับมาขายได้อีก1ครั้งด้วยนั่นเองนะครับดูตัวอย่างได้จากหมาศึกคนยเทพรอบที่3กันนั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ครับสำหรับหลายคนที่รอคอยเรื่องรีซิโร่การกลับมาคอลแลบอีก1ครั้งในซีซั่นที่ 4 นี้นั่นเองนะครับเพราะว่ามันมีหลายตัวละครใหม่ที่ยังไม่ได้ถูกมาคอลแลบนั่นเองแล้วจะบอกว่าใหม่ก็ไม่ถูกเรียกได้ว่ามีบทบาทที่โดดเด่นมากขึ้นละกันนะครับผมน่าหยิบมาคอลแลบมากยิ่งขึ้นเนาะแตกต่างกับในซีซั่นแรกที่หยิบตัวเก่ามาคอลแลบไปแล้วนั่นเองนะครับผมโดยลิขสิทธิ์เป็นของคาโดคาวะเจ้าเดิมที่เราเคยดิวมาตลอดเลยนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นโอเวอร์ลอดนะครับเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพก็ตามแต่นั่นเองเนาะโดยต้นฉบับมาจาก Light Novel นั่นเองเนาะเป็นอนิเมะแนวแฟนตาซีดราม่าแล้วก็ Time Travel นั่นเองเนาะลำดับถัดมาเรื่องติดกันเลยครับผมนั่นคือเกิดใหม่ทั้งทีก็ประชุมกันอีกแล้วไม่ใช่เกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้วซีซั่นที่ 4 นั่นเองนะครับทำไมถึงต้องเป็นเรื่องนี้ใช่ไหมครับผมก็ง่ายๆเลยครับเรื่องนี้ถือลิขสิทธิ์โดยโคดันฉาที่เราดิวกันประจำครับผมถือว่าสนิทชิดเชื้อกันมากนะครับและเราเคยดิวอนิเมะเรื่องนี้มาแล้ว2รอบด้วยกันเนาะไม่ว่าจะเป็นซีซั่นที่1หรือซีซั่นที่2ก็ตามแต่เนี่ยนะบอกได้เลยว่าตัวละครยังเหลืออีกเพียบให้เราดิวกันนะครับผมสามารถมาใหม่ได้อีกหลายรอบเลยก็ว่าได้นั่นเองโดยเรามีตัวอย่างนับ3มาแล้ว2เรื่องนะครับ1เลยคืออีวาเกเลียนและ2ครับคืออนิเมะที่เพิ่งคอลแลบไปล่าสุดอย่างหมาศึกคนชนเทพ3นั่นเองเนาะใช่แล้วเรื่องสลามจะกลับมาอีก1ครั้งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดและยิ่งต้นฉบับมาจากมังงะที่ผมได้ยินมาว่าเรื่องโดยรวมเนี่ยเหมือนจะจบแล้วด้วยนะครับผมใครที่มีข้อมูลก็มาคอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยยังเป็นแนวที่เป็นแอคชั่นคอมเมดี้แฟนตาซีแล้วก็เกิดใหม่นะโหและเป็นโชว์ในอีกต่างหากGM ชอบเลยนะผมในการหยิบมาคอลแลบบ่อยๆนะครับลำดับถัดมาครับผมนั่นคือเรื่องของตำนานดาบและคาถาวิสตอเรียนั่นเองเนาะในซีซั่นหน้าครับจะมีการฉายซีซั่นที่2เกิดขึ้นนั่นเองแล้วหลายคนอาจจะไม่รู้จักอนิเมะเรื่องนี้ครับแต่ถือว่าค่อนข้างดังพอสมควรเลยแม้จะเฉพาะกลุ่มก็ตามแต่นั่นเองนะครับผมเป็นแนวที่หลายคนค่อนข้างชอบก็คือแอคชั่นแฟนตาซีครับอยู่ในโรงเรียนและเป็นโชเน็นอีกแล้วนะครับและสำนักพิมพ์ที่ถือครองลิขสิทธิ์อนิเมะเรื่องนี้อยู่จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากโคดันฉะที่เราสนิทชิดเชื้อในการดิวอนิเมะมาคอลแลบอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะครับผมและจากการที่มันกำลังจะฉายซีซั่น2ในเร็วๆนี้เนี่ยความไม่ได้เรื่องนี้จึงสูงมากทำให้หลายคนเนี่ยปักธงรอไปเลยครับว่าน่าจะต้องเป็นเรื่องนี้อย่างแน่นอนผมก็เป็นหนึ่งนั้นที่มีความเชื่อค่อนข้างสูงว่าเรื่องนี้มีโอกาสมามากๆเลยนั่นเองผ่านไปแล้วหมด3เรื่องครับผมเรื่องถัดมาด็อกเตอร์สโตนเรื่องนี้คงไม่ต้องพูดเยอะนะปีที่แล้วเพิ่งคอลแลบและในเดือนเดียวกันด้วยนะครับผมเมษายนเนาะซึ่งลิขสิทธิ์ถือครองโดยชูเอชะกันนั่นเองนะครับแต่ว่าณรอบนี้ผมคิดว่ามันเร็วจนเกินไปเนาะผ่านมาแค่1ปีจะคอลแลบซ้ำอีกแล้วเหรอและตัวละครเนี่ยก็หน้าเดิมๆครับการเติบโตก็ไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้นเพราะว่ารอบที่แล้วก็คอลแลบในภาคใหม่ไปแล้วด้วยนั่นเองครับไม่ใช่ว่าคอลแลบภาคเก่าแล้วก็เหลือภาคใหม่ไว้คอลแลบข้างหน้าอะไรอย่างนั้นนั่นเองก็ทำให้ความเป็นไปได้ที่จะหยิบมาคอลแลบภายใน1ปีถัดมาเนี่ยนะถือว่าเร็วจนเกินไปนั่นเองเนาะตัวละครอื่นที่ยังไม่ดิวถามว่ามีโอกาสมาได้ไหมก็เป็นไปได้อยู่แต่ผมว่าตัวที่เขาหยิบมาครั้งที่แล้วเนี่ยมันเป็นตัวหลักของซีซั่นใหม่นี้ไปแล้วด้วยนั่นเองนะครับผมทำให้การคอลแลบในครั้งถัดไปเนี่ยอาจจะต้องรอซีซั่นแบบภาคสุดท้ายเลยอะไรอย่างนั้นเป็นต้นลำดับถัดมาครับผมนั่นคือเรื่องของอิลุมะคุงครับที่กำลังจะฉายซีซั่น4แล้วนั่นเองเนาะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดังมากๆหลายคนน่าจะรู้จักเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผม3ซีซั่นที่ผ่านมาเราก็ยังไม่เคยหยิบมาคอลแลบเลยเนาะฉะนั้นซีซั่น4ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแนวคอมเมดี้แฟนตาซีนะครับผมแล้วก็เป็นแนวโชเน็นอีกต่างหากเนาะที่มาก็มาจากมังงะนะครับผมและผู้ถือครองลิขสิทธิ์ก็คืออากิตะโชเต็นครับเรื่องเดียวกับบากิที่เราเคยไปดีลมาแล้ว1ครั้งนั่นเองเนาะความเป็นได้ที่จะมาคอลแลบก็ยังคงมีอยู่นี่เองครับเพียงแต่อาจจะไม่สูงมากเนื่องมาจากว่าอนิเมะเรื่องนี้เมื่อผมไปลองดูค้นประวัตินะครับเห็นได้ว่าไม่เคยมีคอลแลบกับเกมไหนๆเลยนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นการคอลแลบกับคาเฟ่ทางญี่ปุ่นซะมากกว่านั่นเองเนาะฉะนั้นแล้วกับเกมนี่ความเป็นได้ก็จะลดน้อยลงไปเนาะเรา
เดามาหลายรอบแล้วด้วยก็ยังไม่เห็นวี่เห็นแววเลยนะครับฉะนั้นแล้วคอยได้ผมก็เลยถือว่าให้มันต่ำๆลงไปหน่อยละกันจากนั้นเรื่องถัดมาครับผมนั่นคือ The Beginning of the End ครับผมที่ฮือฮากันอยู่ช่วงหนึ่งแล้วมีชื่อเสียงค่อนข้างมากแต่ก็ยังคงดังเฉพาะกลุ่มอยู่นั่นเองนะครับผู้ถือครองลิขสิทธิ์ต้นฉบับจริงๆเนี่ยมาจากทางอเมริกานั่นเองนะครับผมซึ่งทางญี่ปุ่นก็ซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วก็ทำเป็นอนิเมะฉายให้เรารับชมกันเองนะปกติมันมาจากเว็บตูนนั่นเองครับผมสำหรับที่มาต้นฉบับนะครับซึ่งเป็นแนวอิเซไกรีอินคาเนชันแล้วก็แฟนตาซีเช่นเคยครับก็เลยมีโอกาสมาคอลแลบกับผมและมันมาเป็นซีซั่นที่2แล้วนั่นเองเนาะและจากการที่อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยผู้ถือครองลิขสิทธิ์จริงๆไม่ใช่ฝั่งญี่ปุ่นนะครับผมการดีลมันก็เลยอาจจะมีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะจากทางฝั่งอเมริกาครับก็เลยโอกาสคอลแลบต่ำมากๆเลยนั่นเองแต่ว่ายกตัวอย่างมาแล้วกันว่ายังพอมีหนทางอยู่นั่นเองเนาะลำดับต่อมามีเรื่องอะไรกันอีกครับผมที่เข้าตานี่เลยครับโยซากุระแฟมิลี่ซีซั่นที่2ครับก็จะฉายอีก1ครั้งในเดือนหน้านี้นั่นเองครับผมมีสิทธิ์ที่จะกลับมาคอลแลบอีก1ครั้งเหมือนกันเพียงแต่ว่าโยซากุระแฟมิลี่นี้มาคอลแลบล่าสุดก็คือกลางปีของปีที่แล้วครับเท่ากับว่าถ้ามาคอลแลบในเดือนหน้าเนี่ยยังวนไม่ครบ1ปีด้วยซ้ำนะครับผมที่จะมาคอลแลบอีก1ครั้งเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าตัวละครเนี่ยมันหน้าตาซ้ำๆเดิมๆนะผมจะมาคอลแลบซ้ำอีก1ครั้งเนี่ยผมว่าไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่คิดว่าครั้งเดียวเนี่ยตัวเกมก็น่าจะเห็นผลลัพธ์แล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรกันนั่นเองเนาะในปีที่แล้วนะครับแม้มันจะเป็นแนวที่หลายๆคนชอบนะก็คือโชเน้นแอคชั่นคอมเมดี้นะครับที่มาก็มาจากมังงะด้วยนั่นเองนะครับผมทำให้ความเป็นไปได้ของการดิวโยซากุระแฟมิลี่นี้ผมก็เลยขออนุญาตให้มันลดต่ำลงไปละกันโนแม้ผู้ถือครองลิขสิทธิ์จะเป็นชูชาที่เราเริ่มดิวกันได้ในภายหลังแล้วนี้ก็ตามแต่นั่นเองและในซีซั่นนี้ยังมีอะไรอีกเรื่องรักๆคล้ายๆแฟนเช่าอย่างนี้ก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับผมหรือว่าเรื่องที่มันมาใหม่ครั้งแรกและไม่มีชื่อมาก่อนนะก็ตัดทิ้งไปก่อนเลยเช่นเดียวกันนั่นเองครับผมมีเรื่องอะไรอีกลองไล่ดูกันนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องปกติอย่างเรื่องของตู้กดน้ำนี่ก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันไหมไม่น่าทุกคนละกันใช้คำว่าผู้ที่ชื่นชอบอนิเมะดูกันเป็นประจำเนี่ยน่าจะเคยเห็นผ่านตาบ้างเนาะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้ดังมากการคอลแลบก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างยากนั่นเองนะครับผมแล้วมีเรื่องอะไรอีกไหมที่น่าสนใจนะครับผมถือว่าซีซั่นนี้มีเรื่องน่าคอลแลบเยอะมากกับเกม Line Ranger นั่นเองแล้วถือว่าเขาเยอะเลยนะครับผมแต่ว่าคิดว่าน่าจะหมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับเรื่องปกติประจำซีซั่นเนาะแต่เรายังมีเรื่องพิเศษอยู่ครับผมที่เตะตาต้องใจก็คือมาโฮกะครับผมเรื่องนี้ทุกคนน่าจะรู้จักในชื่อเทพทัศน์ใช่ไหมตอนนั้นนี่ออกมาพร้อมกับซอสอาร์ตออนไลน์เลยอันนั้นเทพทรูอันนี้เป็นเทพทัศน์นะครับเพราะว่าพระเอกชื่อทัศยะนั่นเองนะครับผมเรื่องนี้มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนั่นเองแต่ว่าเราลุ้นมาให้คอลแลบหลายรอบแล้วแต่ว่ามันไม่เคยมาสักทีเลยและในภายหลังๆมานี้นะก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยบูมสักเท่าไหร่แล้วด้วยนะครับถือว่าดังเฉพาะกลุ่มมากจริงๆเนาะสำหรับอนิเมะเรื่องเก่าแบบนี้นะครับการคอลแลบผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ยากอยู่เหมือนกันเนาะแม้ตัวละครนี่จะน่าหยิบมาซะเหลือเกินนะครับแถมแนวอนิเมะก็ยังเป็นเรื่องที่เราคุ้นชินคุ้นตากันด้วยครับแอคชั่นแฟนตาซีโรแมนต์ไซไฟแล้วก็แนวโรงเรียนนะครับผมที่มาก็มาจากไลท์โนเวลด้วยนั่นเองนะครับส่วนลิขสิทธิ์ถือครองขอย้อนกลับไปดูซีซั่น3นิดนึงนะครับว่าใครเป็นคนถือคาโดคาวะนั่นเองนะผมเราก็ดีลกันประจำอยู่แล้วสามารถดีลได้เหมือนกันนั่นเองเพียงแต่ว่า GM น่าจะไม่ไปดิวมาเพราะว่าเรื่องมันไม่ได้บูมจ๋ามากขนาดนั้นนั่นเองแต่ก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับก็เก็บไว้เป็นช้อยหนึ่งในใจกันแล้วกันและนอกจากนี้ดันไปสะดุดตากับอีกหนึ่งเรื่องอย่างโคนันเดอะมูฟวี่29ที่กำลังจะมีการฉายทางญี่ปุ่นในวันที่10 เมษายนนี้นะครับผมทำให้เรามีสิทธิ์จะหยิบมาคอลแลบเพื่อโปรโมทเดอะมูฟวี่เช่นเดียวกันเนาะเหมือนในอดีตนะครับที่เราเคยคอลแลบมาแล้ว1ครั้งนั่นเองเนาะแล้วก็ผู้ถือครองลิขสิทธิ์ก็เป็นโชกาคุกังชูเอชะด้วยเองครับเราเคยดิวมาเรียบร้อยแล้วมีสิทธิ์ที่จะดิวได้เพียงแต่ว่าทำไมเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ที่ GM เขาเลือกที่จะยังไม่ดิวจนถึงณตอนนี้เพราะผมเคยคุยกับ GM ไว้แล้วนะครับว่าทำไมไม่ดิวโคนันมาเรื่องนี้หลายๆคนชอบแน่นอนยังไงก็ขายได้นะครับแต่ GM ก็หัวเราะกลับมาเฉยๆนะครับไม่ได้ตอบอะไรผมเป็นในว่าโอกาสคอลแลบอีก1ครั้งเนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลยเองเนาะแต่ด้วยเหตุผลอะไรเราไม่สามารถทราบได้เนาะก็แจ้งไว้ให้ทุกคนทราบไว้ละกันว่าโอกาสคอลแลบมันยากและมีเรื่องอะไรเด่นสะดุดตาอีกแบบสเปเชียลนะครับผม My Hero Academia ที่จะมีการฉายเพิ่มเติมนะครับผมอันนี้น่าสนใจ
เป็นโอกาสที่เราจะหยิบมาคอลแลบอีกรอบหรือว่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ GM บอกว่าประสบความสำเร็จระดับ global ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้หลายคนก็น่าจะรู้จักแม้จะไม่ใช่สายอนิเมะก็ตามแต่ว่าไม่ถึงในระดับที่แบบชาวบ้านชาวนาอะไรจะรู้จักทุกคนนั่นเองนะครับผมไม่ได้ขนาดนั้นนะโดยตอนพิเศษนี้จะมีการฉายในวันที่2 พฤษภาคมนั่นเองนะครับถ้าหากมาคอลแลบในเดือนหน้านี่บอกได้เลยว่าเป็นการโปรโมทชั้นดีเลยเนาะเหมือนสมัยโคโนซึบะที่มาล่วงหน้าก่อนนะครับประมาณ2เดือนแล้วก็มีการฉายจริงในเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วความเป็นได้สูงมากเช่นเดียวกันครับสำหรับการลุ้น My Hero ในปีนี้นั่นเองหรือในเดือนหน้านี้เลยก็ว่าได้นั่นเองครับที่มาก็มาจากมังงะเนาะซึ่งมันฉายจบไปเรียบร้อยแล้วเนาะเป็นแนวแอคชั่นโชเนนยังไงก็ GM ชอบแน่นอนครับที่จะหยิบมาคอลแลบเพียงแต่ว่าถ้าราคาสูงหรือดีลไม่ผ่านก็อีกเรื่องหนึ่งกันนั่นเองเนาะซึ่งสำหรับซีซั่นที่กำลังจะฉายนี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้ครับสำหรับเรื่องที่มีโอกาสมาคอลแลบนั่นเองนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่ของซีซั่นถัดไปนี่ไงเราขอย้อนกลับมาอีก1ซีซั่นครับที่ยังคงมีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะมีเรื่องอะไรกันบ้างโอ้โหฟรีเรนครับผมเราเคยคอลแลบแล้วรอบหนึ่งเนาะซึ่งบอกตามตรงว่ารอบถัดมามีความเป็นไปได้ไหมก็มีอยู่ว่าเพียงแต่ว่าตัวละครมันก็น่าเดิมใช่ไหมทุกคนก็น่าจะพอทราบกันอยู่ว่าความเติบโตของตัวละครก็ไม่ได้มีที่จะหยิบมาคอลแลบอีก1รอบขนาดนั้นนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วผมก็เลยไม่คิดว่าจะเป็นฟรีแลนซ์ในเร็วๆนี้นั่นเองครับแม้สำนักพิมพ์เราจะเคยดีลมาแล้วครับโชกาคุกังชูเอชานั่นเองเนาะลำดับต่อมาเรื่องข้างๆกันเลยครับจูจุสึไคเซ็นนะครับผมสำหรับซีซั่นล่าสุดที่กำลังฉายอยู่นี้ครับและกำลังจะจบในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมมีความเป็นไปได้ไหมก็มีความเป็นไปได้ที่จะมาคอลแลบอยู่เป็นอนิเมะชื่อดังครับผมที่ประสบความสำเร็จระดับ global อีก1เรื่องเลยก็ว่าได้จากรายชื่อ AI เมื่อสักครู่นี้นั่นเองเนาะที่มาจากมังงะครับน่าจะจบแล้วหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะใครทราบก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วก็เป็นแนวโชเนนอีกแล้วครับโอ้โห GM ชื่นชอบเหมือนเดิมนะสำนักพิมพ์ก็ชูเอชาดิวกันได้แน่นอนครับไม่น่ามีปัญหาเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องข้อตกลงดิวกันไม่ผ่านนั่นเองนะเพราะว่าเราเหมือนจะเคยไปคุยแล้ว1ครั้งแต่ว่ายังไม่โอเคลงล็อกลงตัวทำให้ยังดิวมาไม่ได้นั่นเองนะครับผมแต่ถามว่าจะมาในเดือนหน้านี้เลยไหมสำหรับโกโจซาโตรุนะครับขอบอกว่าตรงนี้เลยว่าเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าณตอนนี้มันคอลแลบกับเกม PUBG Mobile นั่นเองนะครับหากใครไม่รู้และอยากได้ก็ไปลองเล่นดูกันได้นั่นเองนะฉะนั้นแล้วเกมอื่นไม่สามารถที่จะคอลแลบซับซ้อนได้เพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่านั่นเองเนาะวิธีการโปรโมทของพวกอนิเมะต่างๆนะเขามักจะคอลแลบกันเป็นเกมต่อเนื่องกันไปเนาะเพื่อรักษาความดังชื่อเสียงมันสม่ำเสมออยู่ตลอดทั้งปีนั่นเองนะครับผมเป็นที่รู้จักอย่างต่อเนื่องนะและเรื่องถัดมาที่มีโอกาสเช่นเดียวกันก็คือจิโกคุราคุครับหรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อสุขาวดีอเวจีนั่นเองเนาะโดยอนิเมะเรื่องนี้ครับเป็นแนวโชเนนอีกแล้วครับผมแล้วก็เป็นแนวที่แอคชั่นแอดเวนเจอร์ซูเปอร์เนเจอรัลเนาะถือครองลิขสิทธิ์โดยชูเอชาอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะทำให้เราสามารถดิวกันมาได้ครับตัวละครก็ยังไม่เคยคอลแลบด้วยนั่นเองเนาะสามารถมาคอลแลบในเดือนหน้าได้เช่นเดียวกันเนาะหลายคนก็รอคอยอนิเมะเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าค่อนข้างสนุกมากดูคะแนนก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเป็นที่นิยมและดังมากๆครับมีสิทธิ์ที่จะคอลแลบในเดือนหน้าเช่นเดียวกันนั่นเองจากนั้นมีเรื่องอะไรอีกหน่วยผจญคนไฟลุกละกันนะครับเรื่องนี้เราเคยมาคอลแลบแล้ว1ครั้งเนาะแต่ว่าตอนนั้นนี่กระแสเหมือนจะตอบรับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะการที่จะมาคอลแลบอีก1รอบไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับแล้วก็มันห่างหายจากการทางอนิเมะซีซั่นถัดมานานแล้วด้วยนั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วความดังมันก็เลยอาจจะไม่กระตกกระต่างมากนักเหมือนกันในช่วงแรกๆที่มันออกมานั่นเองนะครับผมแต่ว่าเราดิวได้แน่นอนนะเพราะว่าลิขสิทธิ์ถือครองโดยโคดันฉาครับแล้วก็เป็นแนวโชเนนแฟนตาซีแอคชั่นต่อสู้กันอะไรทั่วๆไปนะครับแล้วก็ตัวละครมีความเติบโตมากขึ้นในภาคถัดมานี้นั่นเองครับทำให้การหยิบมาคอลแลบในร่างที่โตแล้วเหมือนกับเกิดชาตินี้พี่ต้องเทียบซีซั่นที่2นะก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนั่นเองและมีเรื่องอะไรต่ออีกโอชิโนโกะอันนี้ไม่ใช่ต่อสู้ครับฉะนั้นก็ตัดทิ้งไปก่อนเลยนะครับผมมีแทบสุดแก่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรซีซั่นที่2เพิ่งฉายไปนะครับจบหรือยังไม่แน่ใจเหมือนกันขอดูนิดนึงเนาะกำลังฉายอยู่ฉายวันนี้ตอนสุดท้ายแล้วด้วยนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็รับชมกันได้ในค่ำคืนนี้ช่วง5 ทุ่มของญี่ปุ่นหรือ3 ทุ่มบ้านเรากันนั่นเองนะถือได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นอนิเมะที่เป็นใบเบิกทางสู่การดิวอนิเมะต่างๆจากค่ายชูเอชะในปีที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับผมมันมาครั้งแรกตอนเดือนตุลาคมแล้วแต่ว่าอาจจะสร้างชื่อไว้ไม่ค่อยดีมากนะเพราะว่าเอาเคียวกะมายำนะครับผมไม่มีทะลุอมตะนั่นเองเนาะแต่ว่าตัวอื่นก็ถือว่าถูถ่ายพอใช้ได้ครับแต่ว่ามันเป็นอนิเมะเดือน10นะครับผมการ
มาคอลแลบกี่ครั้งก็เป็นคำสาปทุกปีนะครับที่มันอาจจะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่กันนั่นเองเนาะก็เลยทำให้โอกาสที่จะมารอบ2นี่ค่อนข้างยากหน่อยตัวละครก็วนๆซ้ำๆเดิมๆแล้วด้วยครับตัวอื่นที่จะเอามาก็ไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่นั่นเองเนาะโอกาสที่มารอบ2เดือนหน้าก็ถือว่ายากอยู่เช่นเดียวกันนอกจากนี้ยังมีเรื่องอะไรสะดุดตาอีกก็เป็น My Hero Academia อีกเวอร์ชันหนึ่งเป็น Vigilante เนาะถือว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งภายในแอนิเมะเรื่องนี้เลยก็ได้ครับที่มีสิทธิ์มาคอลแลบเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดังพอสมควรนะครับค่ายก็อย่างที่เรารู้กันเนาะชูเอชะเหมือนเดิมครับผู้ถือครองลิขสิทธิ์นั่นเองเนาะเป็นแนวโชเนนเหมือนเดิมแอคชั่นต่อสู้ด้วยครับมีสิทธิ์ที่จะหยิบคอลแลบได้โดยง่ายตัวละครก็ไม่เหมือนตัวหลักด้วยนั่นเองนะครับผมเขาอาจจะหยิบเรื่องรองมาก่อนแล้วค่อยเอาเรื่องหลักตามมาทีหลังก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนั่นเองเนาะรอลุ้นไปพร้อมกันนะครับสำหรับเรื่องนี้ส่วนเรื่องอื่นๆก็บอกค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามีแต่อนิเมะซีซั่น1แล้วก็เพิ่งฉายครั้งแรกทั้งนั้นเลยฉะนั้นชื่อเสียงก็อาจจะไม่ได้มีมาก่อนนั่นเองนะครับผมทำให้เราอาจจะได้ลุ้นยากหน่อยครับที่จะมาคอลแลบในเดือนหน้านี้นั่นเองนะครับผมดังนั้นแล้วขออนุญาตย้อนกลับมาอีก1ซีซั่นที่ยังคงมีความเป็นไปได้ที่จะหยิบมาคอลแลบอยู่นั่นเองนะครับผมเรื่องแรกครับเป็น One Punch Man เนาะแต่ว่าเรื่องนี้ก็เคยบอกไปแล้วนะครับว่าโอกาสมาคอลแลบค่อนข้างยากเนาะเหมือนจะดีลกันไม่ผ่านตกลงกันได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับก็เลยมีความเป็นไปได้ต่ำมากๆโดยดั้งเดิมอยู่แล้วนั่นเองเนาะแม้ค่ายสำนักพิมพ์จะเป็นของชูเอชะก็ตามแต่นะครับแล้วก็แนวก็เป็นแนวต่อสู้แอคชั่นอะไรทั่วๆไปที่เรารู้จักกันในชื่อของไซตามะนั่นเองนะครับผมฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับแล้วก็ตัวละครเรายังไม่เคยคอลแลบด้วยยังไงก็สามารถหยิบได้ทุกตัวอยู่แล้วแต่อาจจะไปแตะต้องไซตามะค่อนข้างยากนะเพราะว่าของจริงในอนิเมะเนี่ยมันต่อยหมัดเดียวจอดใช่ไหมจะให้เข้ามาในเกมแล้วต่อยหมัดเดียวจอดคงเป็นไปไม่ได้อาจจะติดที่เงื่อนไขดีหรือเปล่าที่เลยทำให้เราดีลไม่ผ่านกันนั่นเองส่งผลให้ความเป็นไปได้ในการคอลแลบครั้งนี้ก็ต่ำมากๆเช่นเดียวกันเนาะถือว่าเอามาเป็นช้อยให้เป็นความหวังเล็กๆน้อยๆละกันต่อมาครับ Spy Family อันนี้เพิ่งคอลแลบไปสดๆร้อนๆนี้ตัดทิ้งแน่นอนเนาะ My Hero Academia นี่ก็บอกไปแล้วนะครับส่วนเรื่องอื่นก็เป็นอนิเมะที่มีซีซั่นเดียวเพิ่งมาฉายครั้งแรกอาจจะไม่ค่อยมีทรงในการหยิบมาคอลแลบเท่าไหร่เรื่องนี้พอได้อยู่ครับสำหรับสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารต่างโลกในชื่อภาษาไทยนั่นเองเนาะมันฉายซีซั่นที่2แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับผมทำให้ตัวละครที่จะมาคอลแลบเนี่ยมีสิทธิ์เอามาได้หลายตัวเลยนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าซุยลุงเฟลมุคุดะหรือโดราจังก็ตามแต่เนาะเพียงพอต่อความต้องการในการหยิบมาคอลแลบแน่นอนเนาะเพียงแต่ว่าสำนักพิมพ์เนี่ยเราไม่รู้จักนะครับผมแต่อย่างน้อยแนวเนี่ยก็เป็นแนวที่เจียมน่าจะเตะต้องตาอยู่เหมือนกันเนาะอีเซกไกนะครับผจญภัยต่อสู้แฟนตาซีคอมเมดี้อะไรทั่วๆไปตามที่เกมเคยชอบคอลแลบนั่นเองนะครับผมดังนั้นแล้วเป็นอีกหนึ่งความเป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้สูงมากมายนักกลางๆละกันและในซีซั่นนี้มีเรื่องอะไรเพิ่มเติมอีกไหมที่น่าสนใจนะครับผมคิดว่าน่าจะไม่มีแล้วเนาะมีแต่เรื่องที่ฉายซีซั่น1แล้วเรายังไม่เคยรู้จักเลยหรือว่าฉายซีซั่น2แต่ก็ไม่ได้ดังมากมายพอที่จะน่าหยิบมาคอลแลบขนาดนั้นในเดือนหน้านั่นเองเนาะจึงขอย้อนกลับไปอีก1ซีซั่นครับผมเพิ่มความเป็นไปได้กันหน่อยครับมีอะไรอีกดันครับเรื่องแรกอันนี้เป็นไปได้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าถือครองลิขสิทธิ์โดยชูเอชะอีกแล้วครับผมเจ้าประจำเนาะเป็นแนวต่อสู้โชเน็นเหมือนเคยนะโอ้โหเปอร์เซ็นต์คอลแลบนี่สูงปรี๊ดเหมือนเคยนะแต่ว่าจะใช่ในเดือนหน้าหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะครับตัวละครก็มีเยอะให้เราเลือกสรรแน่นอนนะครับผมแล้วก็ฉายใน Netflix ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ลุ้นได้ครับในปีนี้อาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้หนึ่งในเรื่องที่มาคอลแลบนั่นเองและมีเรื่องอะไรเพิ่มเติมอีกอากาเจโคตะนี่เพิ่งคอลแลบไปเนาะตัดทิ้งไปก่อนเลยครับมีไคจูหมายเลข8เรื่องนี้เป็นไปได้เหมือนกันเนาะถือครองลิขสิทธิ์โดยชูเอชาอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็เรื่องนี้เหมือนทางด้านของมังงะต้นฉบับมันจะจบไปเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เป็นแนวโชเน้นอีกแล้วครับมีต่อสู้แฟนตาซีอะไรตามปกติที่น่าจะเตะต้องตา GM เช่นเดียวกันนั่นเองแล้วตัวละครก็ค่อนข้างเยอะหยิบมาคอลแลบได้สบายๆอย่างแน่นอนนั่นเองครับสำหรับอีกเรื่องหนึ่งที่มีความเป็นไปได้ในปีนี้จากนั้นตามมาด้วยซากาโมโตะเดย์ครับหลายคนก็น่าจะลุ้นให้เรื่องนี้มาคอลแลบเช่นเดียวกันนะเพราะว่าถือครองโดยชูเอชาอีกแล้วนะครับผมเป็นแนวโชเน้นเช่นเคยแล้วก็ต่อสู้คอมเมดี้เหมือนเคยนะครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่าเรื่องน่าคอลแลบค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันแต่ไม่มาสักเรื่องสักทีนะครับผมตัวละครก็เพียบเลยครับน่าหยิบมาคอลแลบเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นในเดือนหน้านี้เลยหรือเปล่านั่นเองเนาะลุ้นไปพร้อมกันนะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เก็บไว้ในใจกันได้นอกจากนี้มีเรื่องอะไรอีกที่น่าเอามาคอลแลบนะครับอุ้ยเตะต้องตาพอดีเลยผู้กล้าโลซีซั่นที่4ครับผมเรื่องนี้เราหวังให้มาคอลแลบหลายรอบแล้วนะผมเป็นปี
แล้วแต่ว่ายังไม่เห็นแม้แต่เงาเลยนั่นเองเนาะเพราะว่าผู้ถือครองลิขสิทธิ์ก็คือคาโดคาวะที่เราดิวกันประจำนั่นเองนะครับที่มาจากไลท์โนเวลเนาะยังฉายไม่จบนะครับแล้วก็เป็นแนวแอคชั่นแอดเวนเจอร์อิเซไกแฟนตาซีด้วยนั่นเองนะน่าหยิบมาคอลแลบซะเหลือเกินแต่ไม่รู้ทำไมเกมไม่ไปดิวสักทีนะผมตัวละครก็เพียบแน่นอนครับให้เราดิวเนี่ยดิวได้2รอบด้วยซ้ำไปอย่างไรก็ตามในเรื่องนี้เนี่ยจากการที่ผมไปค้นประวัติมานะครับการที่มีโอกาสไปดิวกับเกมอื่นๆเนี่ยถือว่าน้อยมากๆครับผมไม่ค่อยพบเห็นสักเท่าไหร่ฉะนั้นการที่จะมีโอกาสมาดิวกับไลท์เรนเจอร์นี่ก็เป็นไปได้ต่ำเหมือนกันนั่นเองเนาะแต่ว่าก็อาจจะคาดหวังได้เล็กๆน้อยๆละกันเนาะเพราะว่าเราคาดหวังมาหลายปียังไม่เห็นเลยก็ถอดใจกันไปมากแล้วนั่นเองนะครับต่อมาเป็นเรื่องขององค์ชาย7บ้างละกันเนาะเพราะว่าฉายซีซั่น2ไปแล้วหลายคนก็ชื่นชอบอยู่เนาะเป็นแนวต่างโลกต่อสู้อยู่แล้วด้วยครับมีสิทธิ์ที่จะหยิบมาคอลแลบเช่นเดียวกันเพราะเรายังไม่เคยคอลแลบเนาะเจ้าของลิขสิทธิ์ก็โคดันฉะเจ้าประจำอยู่แล้วนะมีสิทธิ์ที่จะไปดิวมาได้นั่นเองแล้วไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาหรือได้เห็นมันในเกมไลน์เรนเจอร์หรือเปล่ากันนั่นเองเนาะสำหรับองค์ชาย7และมีเรื่องอะไรเพิ่มเติมไหมคิดว่าน่าจะไม่มีแล้วนะครับสำหรับเรื่องหลักๆเนาะฉะนั้นขอย้อนกลับไปอีก1ซีซั่นละกันนะผมครบรอบ1ปีกันพอดีเลยมีอะไรน่าสนใจบ้างมีวินเบเกอร์แล้วแต่ว่าเรื่องนี้นี่ก็เราคาดหวังแต่ซีซั่น1ให้มันมาคอลแลบแล้วก็ยังไม่เห็นนะครับซีซั่น2มาก็ยังนิ่งยังเฉยอยู่ฉะนั้นแล้วโอกาสที่จะมาคอลแลบก็อาจจะยากหน่อยนะครับผมแนวเตะต่อยนี้โตเกียวเรนเจอร์มันจองไว้อยู่แล้วนะครับถึงแม้เจ้าของลิขสิทธิ์ก็จะเป็นของโคดันฉะก็ตามแต่เนาะแต่ว่ามีโอกาสในอนาคตเหมือนกันนั่นเองครับก็เก็บไว้ในใจกันก่อนละกันเนาะเพราะมันเป็นแนวต่อสู้กันเหมือนกับโตเกียวเรนเจอร์เป๊ะๆเลยนะครับตัวละครก็อย่างที่เห็นครับผมน่าหยิบมาคอลแลบอยู่เหมือนกันนั่นเองนะและมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมสำหรับซีซั่นนี้นะครับผมเหมือนจะไม่มีเนาะมีแค่เรื่องเดียวเลยส่วนใครที่คาดหวังกับพี่คังแหลมนะครับผมย้อนกลับมาอีก1ซีซั่นครับก็ถามว่ามีโอกาสไหมเป็นไปได้อยู่ครับเพียงแต่ว่าจากที่เคยคุยกับ GM มาเช่นเดียวกันเหมือนกับวันพันแมนนั่นแหละครับ GM ก็หัวเราะกลับมานะครับผมคิดว่าโอกาสเป็นไปได้น้อยมากๆที่จะไปคอลแลบกับโซโล่เลเวลลิงนั่นเองนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยตอนนี้เนี่ยมันก็คอลแลบกับเกมเซเว่นไนท์อยู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ต้นฉบับเนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากเกาหลีนะครับโอกาสที่จะไปดิวมาก็เลยยากๆหน่อยเนาะอนิเมะญี่ปุ่นเนี่ยมีตั้งเยอะตั้งแยะเขาคงไม่หันไปดิวกับทางฝั่งเกาหลีนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วความไปได้แทบจะไม่มีเลยนะครับผมถือว่าเป็นศูนย์เลยก็ได้ครับสำหรับเรื่องนี้แล้วมาปิดท้ายกันที่เรื่องของโดราเอมอนที่หลายคนเก่งกันเอาไว้ว่าจะมาคอลแลบในเดือนหน้าเลยหรือเปล่านะครับผมจากประกาศครบรอบ2ปีจาก GM ในภาษาไทยนะที่เขาเขียนว่าปีนี้จะคอลแลบกับผลงานระดับโลกที่ได้รับความรักอย่างมากเนาะพอเห็นความรักอย่างมากเนี่ยทุกคนก็เลยคิดว่าเรื่องมันเกี่ยวกับความรักอย่างมากหรือเปล่าเป็นแนวอบอุ่นเลยอย่างนี้ก็เลยนึกถึงโดราเอมอนกันนะครับเพราะว่าดังระดับโลกถูกต้องไหมครับผมซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าล่าสุดเหมือนจะคอลแลบกับไลน์โปโกโปโกจากฝั่งญี่ปุ่นอย่างเดียวหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับใครรู้ก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยนะก่อนหน้านี้ช่วงสปายแฟมิลี่เนี่ยก็เหมือนกันนะครับคอลแลบกับไลน์โปโกโปโกอยู่ดีไลน์เรนเจอร์ก็เอามาคอลแลบซับซ้อนกันนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าไลน์โปโกโปโกมีแค่ทางฝั่งญี่ปุ่นเนาะทางประเทศอื่นไม่มีเหมือนกันนะครับดังนั้นแล้วการที่จะหยิบการคอลแลบซ้อนกันเนี่ยเป็นไปได้อยู่เพียงแต่ส่วนตัวผมคิดว่าถ้ามันจะมาจริงเนี่ยน่าจะยังไม่ใช่ในเดือนเมษายนเนาะน่าจะผัดไปอีกนะปลายปีน่าจะมีโอกาสมากกว่าที่จะเป็นโดราเอมอนนะและทั้งหมดนี้ก็เป็นอนิเมะที่มีความเข้าข่ายและมีโอกาสมาคอลแลบในเดือนเมษายนเดือนหน้ามากที่สุดนั่นเองนะผมถือว่าเยอะอยู่นะประมาณ20กว่าเรื่องเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าหากถามส่วนตัวผมนะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรให้ผมตัดช้อยให้เนาะผมจะเหลือแค่ My Hero ไว้ก่อนเลย1นะครับแล้วก็มีสลามนี่พอจะได้อยู่รีซิโร่นี่เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีตำนานดาบและคาถาที่มีโอกาสสูงเช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นเรื่องใหม่ไม่เคยคอลแลบแล้วก็เรื่องที่5เป็นสุขเขาวดีอเวจีนี่พอได้อยู่นะครับแล้วก็มีเรื่องที่6เป็นดาเนาะเรื่องที่7เป็นไคจูหมายเลข8แล้วก็เรื่องที่8เป็นซากาโมโตะเดย์ครับผมให้ประมาณ8เรื่องนี้ที่มีโอกาสมาคอลแลบเนาะส่วนใจผมลึกๆก็ลุ้นเป็น My Hero ละกันนะผมอยากให้มามากที่สุดเนาะและเพื่อนๆล่ะเมื่อฟังมาถึงจุดๆนี้แล้วเนี่ยอยากให้ในเรื่องไหนมากันบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครน้อยก็ด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย